วัสดีครับ S Model Thailand ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะวันนี้พี่เอสอยู่กับรถตาเพชรนะฮะบุคคลปริศนาอายุเยอะไม่เป็นไรเล่นได้ ตามกระแสครับอันนี้เป็นเพียงบางส่วนนะฮะหูราคาบ้าบอคอแตกมากยังไม่ได้โมฮะตัวนี้เดิมโรงงานครับผมมีคนถามถึงนะครับว่าเมื่อไหร่พีเอสจะเปิดหน้านะครับร้าน Subscribe แน่นอนนะฮะแล้วก็เบนซ์หายไปไหนเบนซ์กำลังจะมานะครับพอดีน้องติดงานนะฮะภารกิจไม่ได้หายไปไหนแน่นอนครับยังฝากความคิดถึงมาหาท่านผู้ชมทุกคนนะฮะโอเควันนี้เราอยู่กับบุคคลคนหนึ่งครับเจ้าของรถตาเพชรคันนี้ฮะเดี๋ยวเขาจะมานั่งตรงนี้ครับเพชรจะเสกนะครับ5 4 3 2นี่มาแล้วครับผมป๋าเติ้ลสมุยสวัสดีครับสวัสดีครับผมนี่ป๋าคืออะไรมันคืออะไร มันคือรถกระป๋องครับผมป๋าทันเหรอรุ่นนี้โอ้ผมเกิดไม่ทันเนี่ยถึงต้องเอามาเล่นตอนนี้ผมไม่ได้โมเลยเดิมๆไม่ได้โมเลยของตัวเองยังไม่ได้แกะกระป๋องเลยครับผมเป็นลูก59ไหมครับว่าจะเอา59ชัก3ครับผมฝากข่าวนะฮะพี่ฝากข่าวนิดนึงนะครับป๋าไม่ได้แจ้งเดี๋ยวผมแจ้งทางช่องเลยแล้วกันวันที่7นี้เราไปเจอกันที่สนามกม18ครับผมครับผมเรามีภารกิจอันยิ่งใหญ่เราไปเชียร์ใครเราไปเชียร์เสียอ้นกันครับผมนี่เสียอ้นสมุยฮะลูกพี่ของพี่เองยกเป็นลูกพี่แล้วแหละยังไงก็ลูกพี่ครับผู้มีพระคุณแล้วไปเจอกันได้ที่สนามกม18นะครับเปาโลไม่เจอนะงานพี่โจครับผมงานพี่โจ UDR ครับวันนี้พามาดูรถอะไรครับป๋าแรงแน่นอนอันนี้ครับตอนนี้กระแสกำลังแรง LS ครับผม LS อยู่โน้นครับผมไปเราหายตัวไปทางโน้นเลยครับเว็บนี่มาแล้วครับโอ้โหหายตัวอย่างเร็วขับมอเตอร์ไซค์มาเลยเราอยู่กันเหมือนกุมารทองกันทุกวันแล้วผมมันหน้าเหมือนครับมันป๋าเป็นคนคุมกุมารอีกทีนึงเรื่องผูครับผมยังไม่ผมไม่ได้พูดนะครับนี่ครับโอ้โหป๋าเดี๋ยวขอนอกเรื่องก่อนครับมีคนบอกว่าป๋าเหมือนตูนบอดี้สแลมเมื่อคลิปที่แล้วถ้าเหมือนพี่ตูนก็คงไปแตะขอบฟ้าพี่ตูนอย่างนี้ผมจะไม่ฟังเพลงพี่ตูนอีกเลยกลัวเพลงเขาเจ๊งครับหล่อเลยป่านนี้เขาวิ่งไม่ออกเอาเอสตัวแรงครับโอ้โหเล่นไว้ใหญ่แล้วแต่ต้นคลิปครับนี่ทำอะไรบ้างครับป่าคันนี้เห็นบอกว่าเมื่อก่อนนี้เป็นเปลี่ยนจากเดิมเยอะมากคือถังน้ำมันเป็นรถแข่งแบบหลังถนนแล้วก็หลังถนนครับผมสนามแต่หลังถนนก็ถังน้ำมันนี้ก็จะเป็นถังปาดครับถังปาดพร้อมนอนเหมือนกันพร้อมนอนครับแต่ตอนนี้ไม่ทำแล้วตอนนี้ก็เอามาขี่เล่นกันขำๆรถขี่เล่นป่าน่ากลัวทุกคันเลยปล่อยแว้นดูฮะโน่ปล่อยแว้นโอเคคันนี้ขับบ่อยไหมฮะป่าก็ขับไปซื้อขนมซื้อบุหรี่ทั่วไปครับผมอีกแหละครับรถพวกนี้มีให้ขับเยอะแยะบ้านป่าเนี่ยมันไม่ขี่เดี๋ยวมันพังครับก็ต้องสตาร์ทขี่ครับป่าขี่ยังไงเนี่ยรถเยอะขนาดเนี้ยก็ผมก็จะไปซื้อบุหรี่ก็ขี่คันนี้ไปพอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะออกไปซื้อน้ำเราก็ขี่คันนู้นไปครับบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับเด็กเยาวชนไม่ควรเอาเป็นแบบอย่างครับผมต่อไปเดี๋ยวคลิปติดเหลืองโอเคป่าทำอะไรบ้างคันนี้ก็สุดเบอร์อีกไหมสเต็ปเครื่องเอาข้างบนก่อนเลยเหรอข้างบนก็ไม่มีอะไรครับอะดรีนาลีนครับปั๊มหน้าอะดรีนาลีนครับไอฝาไอรอนแอนครับแอนไลออนเดี๋ยวป่าดูตื่นเลยแอนไลออนนะไลออนนะกระปุกของเบมโบ้ครับผมนี่ไม่ใช่สุดซอยนะอันนี้ของแท้ครับอะดรีนาลีนของแท้ครับผมราคาค่อนข้างจะรับได้กันอยู่ 2,000 ต้นครับต่อไปครับผมประกาศเริ่มตั้งแต่ตัวนี้แหละประกาศก็เป็นของKX รถวิบากครับผมนึกรุ่นอยู่วันนั้นทำไมรุ่นไม่ขึ้นมาในสมองเอารถวิบากมาใส่เลยครับปากก็มีวิบากเหมือนกันมีครับเห็นอยู่หลังบ้านเป็นซุปเปอร์คัพครับผมเว็บ125เอามาทำเป็นรถวิบากเดี๋ยวไม่เคยขับรถสูตรครับขับแต่รถบ้านโมดิฟายครับผมเอาจริงดิจริงครับกลับมาแล้วครับโอ้ยังเร็ววงการมายาต่อไปครับผมสวิตออฟรันครับผมออฟรันก็ตรงนี้ก็จะเป็นล็อกสายครับผมเพื่อสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยนิดนึงใช้มือเบรกมือคัสเนาะครับหุ่นยนต์เขาเรียกว่ามือหุ่นยนต์ CRG อันนี้ก็ปรับได้จริงไหมป่าครับปรับได้จริงครับถึงเวลาเราก็โยกเอาถ้าเราต้องการให้อ่อนให้แข็งครับเราก็โยกตรงนี้เอาจับแล้วมันก็แข็งเองแหละต่อไปครับอันนี้ก็สวิตช์ไฟหน้าครับสวิตช์ไฟห
หน้า ครับขี่กลางคืน ก็เอาชุดหน้าให้สดครับก็มีโคโซวัด ครับ โบ มีโคโซวัดโบนครับเนี่ย นะฮะรถคันนี้ประวัติเป็นมายังไงป่ะคันนี้ ตอนนั้นก็ซื้อซากมาครับ10,000 กว่าบาท 10,000 กว่าบาท ครับซื้อซากมาเลย สมัยก่อนแพงไหม ก็ รา ส คา มัย นี้ ก่อนก็ถือว่าสูงนะพี่เพราะซื้อกัน3-4 พันเองผมก็ซื้อของแพงมาเนี่ย ครับ แต่ตอนนั้นมันเป็นรถแข่งแล้วไง อ๋อ พวกเขาขายให้ เราก็เอามาแปลงกันขี่เล่นกันในยุคนั้น ครับ กำลังมาใหม่ๆ พอหมดยุคแว้นก็เนี่ยจะมาทำเป็นทัวริงครับ ต่อไปครับผมนี่มีไล่น็อตนะฮะก็จะเป็นน็อต ก็จะเป็นน็อตพวกน็อตเครมน็อตมีเนียม ครับ สี เนี่ย ครับ ไฟเดิม มันเป็นหลอดไฟ LED ครับ ครับผม เนี่ยครับ อ๋อตัวนี้เท่าไหร่ครับป่าจำราคาได้ไหมคือ ด นาว ง นมา หนึ แล้ ง ว เฉพาะหลอดมันประมาณ200 กว่าบาทครับผม 200 กว่าบาท ครับ งาน Lazada ปาเตอร์ครับผม พอลาซาด้า แล้วพ่อ Lazada ครับ คือยังป่าไม่น่าจะใช่นะ อันนี้ โเค ปาเตอร์สนับสนุนครับผม ครับผมว่าไป แล้วก็สายถักเอิงครับ ครับตัวไป ทั่วไปก็ข้างหน้าก็เป็นเบมโบครับผม ครับ งานสุดตาราง สุดตาราง ครับจานแท้ตัดโชคเดิม โชคเดิม กลึงครับ กลึงแกนโชคเลยฮะเห็นมีเป็นสีไทย แกน เท โช ด้ว ค ย เป็นสีลุงครับ สีลุงนะครับ ครับ เนี่ย ผม โอเคว งล้อก็เป็นของ Excel ครับ Excel ข้างหน้า 1.2 ครับ ข้างหลัง 1.4 ไม่ค่อยได้ยินยี่ห้อนี้อีกแล้ว ครับ มายังไงเนี่ย Excel เนี่ยจะเป็นเขาจะดังกับยี่ห้อของจะมาทางวิบากครับผม แต่ ครับ เดี๋ยวนี้ของเขาก็จะมามีของพวกรถบ้านแล้วทำออกมาเป็นรถบ้านแล้ว อืม คุณภาพใช้ได้เลยครับ แต่ ผม เด็กไม่ค่อยเล่นเนาะ ก็ ไม่ค่อยเห็นกันนะนี่คันแรกของ ถ้า ป่าของ ถ้า ผ สม เลย มุ นะ ติว่า Excel เขามี 18 นะ ผมก็จะเอาใส่ KR เหรอ แต่ Excel เขาไม่มี 18 ไงเขาทำแค่ 17 ออกมา โอเคครั ถ้า บ มี 18เขาใส่ KR ผมคิดว่าเวิร์กเลย เพราะว่าสีเขาสวยนี่ผมใส่มาตั้งแต่ยุคแรกเลยนะสีเนี้ยไม่ ยุคแรกคือ ไม่ กี่ปี ซิด ที่ เล แล้ว ย ป่ะ ตั้งแต่รถจะเป็นสีดำตีว่าประมาณเกือบ10 ปีได้แล้ว กับ10 ปีแล้ว ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าสีมันยังไม่นั่นเลย ครับผม เนี่ยดูกันได้เลยว่า สีทนได้ ครับสีทนได้ตลอด โอเคดุมหน้าเป็นดุมอะไรครับป่า ดุมหน้าก็เป็นดุมเดิมครับ ครับ ดุมเดิมกลึงครับ4 รู โอเค ครับ ไซส์ยางคงจะบอกพอประมาณก็คือ โอ้ยยางสนามซะด้วย ยางอิสไมดัสครับ IRC ฮะ 50-100 นี่ ข้างหน้า โอเคพร้อมๆสีเดิมไหมครับป่าตั้งแต่ได้เจ้าตัวนี้มา อันนี้ชุดสีตัวที่ 3 แล้วครับ ตัวที่ 3 ไปแจ้งขนส่งมั้งไหมเนี่ย ก็ในขนส่งเป็นสีน้ำเงินครับผม อ๋อสีน้ำเงินอยู่แล้ว ขาวครับ โอ้ใบายใจแล้วแหละ ครับผมเล่นครับ นี่อะไรแต่งหายากไหมครับ อะไรแต่งบ้านๆเลยครับผมเกียร์โยงก็ของเขาเลยเหมือนเดิมครับดำคลองเตยครับผม ครับผม ครับอันนี้ก็เป็นของนาเล็กเมืองนนท์ ครับผม งานส่วนขามือลิงนี่ก็มีขายทั่วไป ครับผม ตามร้านแต่งทั่วไป ของตลาดโอเค ของตลาด ฮะ เป็นของซูซูกิ ซูซูกิ ครับผมเอามาได้สีกัน ทำไงป่าทำเองเหรอ เปล่าครับ อ๋อนึกว่าได้สี มันเป็นงาน อง สำเร็จมาให้แล้วครับเขาได้สีมาให้เรียบร้อยแล้ว ผมนึกว่า อ่า คำว่าได้สีกัน นึกว่ามาทำเอง ต่อไป ต่อไปก็ สวิงอาร์มนะ สวิงอาร์มครับของนาดำเหมือนเดิมครับ ครับ ผม ผม เป็นอาร์มไข่ โอเค โชคของแกสซี่ แกสซี่ตัวแข็งไหมฮะ ครับตัวแข่งครับ ว้าเท่าไหร่ครับป่าตัวนี้ ตัวนี้ 2,000 ต้นๆครับ ประมาณ โอ้ 2,500 ไม่เกิน 2,500 สุดติ่งกระดิ่งแมว ครับผม ครับท่อแล้วแหละป๋าทำไมอย่างนี้ ท่อก็ BBS นะ ครับ BBS ครับ ครับผม เจ้าเก่าเจ้าเดิม เป็นปลายท่อ ครับ ไทเท ไทเทเนียมครับ ครับผมนี่ ส่วนคอท่อก็เป็นสแตนเลสครับผม คอปั๊มท้ายปั๊ม ครับผม ไอ้ยคอปั๊มท้ายควัน โอเคเอา ค่ะ ตามนั้นครับ มีอะไรอีก มี อะไรอีก ชุดโครงไล่เบา ครับก็ไล่เบากันครับ ยันกระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์ เมียไม่รู้ไม่เป็นไร ครบครับต่อทุกปี นี่มาจากนนทบุรีด้วยตัวนี้ ครับ โอเค เนี่ยครับ ก็ยางนี้ก็เป็นยางสนามนะฮะ ข้างหลังเป็น IRC 60/80 นะครับ โอเค ตามนี้ฮะ ก็มันก็เป็นรถสนามได้นะป่าเนาะ ก็เครื่องยนต์ก็ สนาม จากนาออสชลบุรีครับผม ครับ เป็นสเต็ปจูเนียร์ จูเนียร์ ครับสเต็ปจูเนียร์129 ซีซี แต่เราใส่คาบู 28 ให้คาบูปาก 30 ดี คาบู ฮะ เหลี่ยม ได้ความรู้กับน้องๆด้วย ครับผม โอเคบอกเป็นเอกแนทองนะฮะ ครับเบาะเอกนาทองครับ โอเค แยกเป็นชิ้นแยกข้างหลังครับสเตอร์ครับป๋าผม สเตอร์ ใกล้ๆเลยแล้วกัน เป็นสเตอร์อลูมิเนียมครับ ครับ ใช้ 34 ข้างหน้าใช้ 14 อันนี้ขี่ในสนามครับเพื่อความจี๊ดจ๊าด เพื่อความจี๊ดจ๊าด ถ้าขับบนถนนก็จะอยู่สเตอร์หลักประมาณ 32 นี่ป๋าเปลี่ยนสเตอร์ตามการใช้งานเลยเหรอ ใช่ครับ อันนี้คือจะไปปล่อยแว้นแล้วก็ใส่สเตอร์ 34 หน่อยให้มันระยะสั้น 400 เมตรอะให้มันได้ระยะหน่อย แล้วไปสนามป๋าขี่กี่คันเนี่ย ผมถามหน่ ก็ อย แล้วแต่ละครับ อย่างปีที่แล้วผมเอาไปครบเลย ขี่ทุกคัน ขี่ทุกคันครับ แต่ คัน ปีนี้ก็ คัน คือ ละ ว่า ชั่วโมง แบ่งๆไป
ปีนี้ก็แบ่งๆไปครับผม ครับการคอนโทรลรถแต่ละรุ่นเนี้ยมันยากง่ายต่างกันไหมป่ะ มันต่างกันเลยครับผม สิ้นเชิง ครับ125อย่างเวฟ125ก็ต้องขับอีกรูปแบบหนึ่ง ครับ อย่างเรามาขับ 2T อย่าง LS เนี่ยเราต้องขี่อีกแบบหนึ่ง ครับ แดดเราก็ต้องขี่อีกแบบหนึ่ง คลิปที่แล้วอ่ะมีคนเข้าไป ครับ คอมเมนต์เยอะมากบอกว่าถ้าออกตัวป่ามันโคตรได้ใจเลยบอก โคตร ป๋า ได้ เพิ่งหัดขี่ครับผม อ๋อครับผม มาหัดขี่ตอนแก่นี่แหละครับ ครับผม น้องๆเด็กนักแข่งในสนามมาแหละ อ๋อ เขาช่วยแนะนำป๋าให้ เอ๊นะตามนี้ครับ ครับผม ก็บางคนเป็นจักรยานแน่นอนครับ นี่ต่อทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลย ครับผมบางคนนี่ไปขโมยจักรยานบ้านตัวเองเลยนะครับเนี่ย ของบ้านตัวเอง บ้านตัวเองเลยของลูกเลยครับผม ครับผม ขอกันเห็นบอกพ่อขอนะจ๊ะ พ่อจักรยานหนูหาย ลูกน้ำตาไหลเล็กน้อยเขาเลยต้องซื้อเขาใหม่ โอ้เป็นผมยอมนะ เอาคันใหม่ที่แพงขึ้นนี่ครับ ชุดโครงนี้ก็คือไล่เบาหมดเลย ก็จะมีขาตั้งเป็นงาน งาน ได งานไดบ้านๆเนี่ยค ครั รับบ ผ ผม ม200กว่าบาท ฮะนี่ฮะรวมๆรถป่าไม่แจกสติกเกอร์มั่งอันเนี้ยเราพูดเปิดประเด็นซะแล้ว มี ร้าน ครับ ซับนะ มีครับ ร้านซับ มีครับ เดี๋ยวมาขอสปอนเซอร์ ได้ครับผม ครับผมกี่ขวดก็ว่ากันไปฮะ แต่ผมติดใจคันนั้นมาก วิบาก เครื่องเดียวกับตัวซาเล้งเนี่ยแหละครับ ตัวนี้ ครับเครื่องตัวนี้แหละครับ มันแรงนะครับป่ะ ผมเอามาใส่ลูกบอส66 ชัก 7 ครับ วิบากนะ ครับ ก็ไล่รถสูตรทันนะครับ อยากดูไหมท่านผู้ชม อยากดูไหม อยากดูขออีกคลิปน่ะอ่ะกดไลค์กดแชร์เยอะๆ ได้ดูแน่นอนอ่ะโอเคเนี่ยครับ มีอะไรครับป่ะสเต็ปเครื่องแล้วแหละ สเต็ปเครื่องก็จะเป็นลูกเดิมครับไซส์ร้อย ครับ ฮะคาบูไคเอ็นปาก 30 ครับ ครับผม คาบูเหลี่ยม แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับมาตรฐาน มาตรฐาน ครับก็จะมีเนี่ย หรือไม่บอก ใบพัดน้ำไทเทเนียมใส่เอาไว้ให้น่ารัก ครับผม แล้วก็หม้อน้ำมีเนียม ครับคันนี้เคยไปแข่งไหมฮะ อันนี้เคยไปแข่งตอนช่วงไปแข่งใหม่ๆเลยเป็นแบทเทิลครับผม ครับผมเป็นไงฮะ เป็นแบทเทิลก็ได้ที่ 2 มาครับคนเก่าคนเดิมครับเสียอ้นขี่ไปวัดกับรถไปวัดกับรถสนามอะครับ ครับผม มันแค่รถบ้าน มาเลยที่ 2 นี่คือรถบ้าน ก็ดีใจแล้ว โอเค จริงๆที่ 3 ก็เอาแล้วพี่ ใช่ไหม ครับ โอ้โหเคยลองดูหน้าใหม่ไหมครับป่ะ ไม่ต้องดูแล้วครับ ผมให้ 200 ครับ บวกแน่นอน 200 บวก ครับ แน่นอน แน่นอนครับ ก็ประมาณนี้ ครับผม คร่าวๆก็คงไม่มีอะไรมากนะครับคงไม่เจาะลึกเครื่องยนต์อะไรมากมายเพราะรู้ว่า ใช่ ไปยังไงก็หมก โอเค ครับ ก็ตามนั้นนะครับมันเป็นสูตรนะฮะขออภัยด้วยท่านผู้ชม สุดท้ายแล้วครับป๋ามันเป็นธรรมเนียมช่อง มันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติตั้งแต่ดั้งเดิมยุค 2,000 ปีที่ผ่านมาฟังเสียงท่อฮะ โอเคมา LS 125 200 บวกต้องมี ไก่ย่างจะไก่ย่าง ย่างครับผม เนี่ยถ้าไม่อุดหูนะระเบิดข้างเนี้ยระเบิด โอเคป๋าอ่ะเต็ม เต็มครับ ควัน ควันครับผมก็มึนกันเลยทีเดียว ก็เหมือนนะเมื่อก่อนผมเคยหอมทำไมตอนนี้ผมไม่รู้สึกอย่างนั้น มันเป็นออกเทนครับ ครับ กลิ่นมันก็เลยแสบจมูกนิดนึง มาก ครับ ตาไม่บอกผมนะ รถทุกคันใช้ออกเทนหมดครับที่เป็นฟูทีไม่ใส่เบนซินครับผม ตั้งสติ น้ำตาไหลครับตอนนี้ถ้าจะเห็นหน้ากล้องป๋าจะเห็นดิ น้ำตาไหลแล้วสำลักควันโอเคป๋าสุดท้ายแล้วแหละ ครับ ถ้ายอดวิวดีคันนี้ ผมเอาจริงๆ ผมก็จะมารบกวนเรื่อยๆนั่นแหละ ผมอยากเห็นคันเมื่อกี้อะวิบากเครื่องเว็บคิดได้ไง อะไรเข้าฝันครับ อันนั้น ตอนนั้นอยากขี่ครับ อ๋อ อยากขี่วิบากครับ แต่ไม่มีตังค์ซื้อรถสูตร อ๋อแพงใช่ไหมป๋า โหรถสูต ราร คาเอาเรื่องเนาะ รถต้องมีหลักหลายๆหมื่นนะครับในยุค ครั นั้ บ นป๋าก็แค่ทำร้านซ่อมเล็กๆเราก็ไม่มีตังค์ทำเนาะ ครับ แล้วก็มานั่งปั้นงานขึ้นมาพอดีพวกรุ่นพี่อย่างพวกพี่หนุ่มแบบพวกอะไรพวกเนี้ย ครับ แก ผม ทำกันอยู่ เราก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากแก แขวนเลย ก็เลยได้คันนี้มากัน ลูกเท่าไหร่นะ
ลูก 66 มิลครับผมชัก 7 มิล ต้องบอกว่าสมัยนู้น ครับจะพูดถึงว่า CR 125 ชัก 7 ก็ได้ จัดไป ถ้าจะให้เป็นวิบากก็ วิบากตรงไหนเนี่ยโอเคท่านผู้ชมถ้าอยากดูนะฮะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ PS แล้วก็ป๋าเต้นสมุยทูทีด้วยนะฮะ ครับผม สุดท้ายนะครับป๋าฝาก Facebook ใครอยากจะติดต่องานอะไรไม่ว่าอะไร นี่เลยครับผมที่เดิมครับที่เดิม ครับผมไม่ขึ้นตรงนี้ก็ไม่ใช่นะ ต้องขึ้นตรงนี้เท่านั้นครับผม ตอนนี้มีคนติดตามเพิ่มขึ้นแล้วเป็น 4,500 คนตอนที่ ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับ ครับผม สำหรับคนที่ติดตามนะครับผม ครับผม ขอบคุณจริงๆครับ ติ ผ ด ม ตาม จาก แล้ว ใจเลย ก็ ค ก รับ ดไลค์ให้ด้วยเนาะเพียรโพสต์ตรงนี้ 2 ชั่วโมงมีคนกดไลค์ให้ 200 เอง โอเค สุดท้ายแล้วครับป๋าบ๊ายบายครับ ครับบ๊ายบายครับผม จะพูดอะไรแล้ว สวัสดีครับ ฝากผมอยากเห็นซาเล้งลูก 70 จะมันนะบันเทิงเนาะ ถ้าเอามาใส่คันนี้คงน่าดูนะ เราสายบันเทิงไก่ย่างจะไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ยบ้าบอไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย